สวัสดีครับพวกกันแมวในช่องยันแมวคลิปนี้เราก็จะพามารีวิวดอกเสียงกลางขนาด4นิ้วโดยดอกเสียงกลางขนาด4นิ้วที่ยันแมวนำมารีวิวในคลิปนี้เขาก็จะเป็นดอกที่จะได้ตัวหน้าดอกเป็นเฟดปลั๊กสีสันสวยงามแล้วที่สำคัญเลยคือว่าราคาของเขาค่อนข้างที่จะถูกเอามากๆนะครับเพราะว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยเขาจะมีราคาเพียงแค่100ต้นๆเองเพียงเท่านั้นนะครับผมสำหรับดอกตัวนี้เขาก็จะมีชื่อรุ่นว่า YD-4025-80A นะครับผมสำหรับดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะยังไม่ได้แปะตัวแบรนด์มานะครับผมก็จะยังไม่ได้แปะตัวยี่ห้อแต่ว่าเขาก็จะมีของทางแบรนด์อเมริกันซาวน์นะครับผมที่จะหยิบตัวดอกลำโพงตัวเนี้ยไปแปะชื่อแบรนด์ขายนะครับผมคุณก็จะสังเกตได้ว่าหน้าตามันก็จะเหมือนกันเด๊ะๆแล้วก็ชื่อรุ่นของเขาเนี่ยก็จะใช้ชื่อรุ่นเดียวกันด้วยนะครับผมถ้าหากว่าคุณเจอดอกที่แปะแบรนด์มาหรือว่ายังไม่แปะแบรนด์มาตัวไหนก็ได้นะครับผมราคามันถูกกันคุณก็ซื้อตัวถูกมาใช้งานได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันก็คือตัวดอกเดียวกันเด๊ะๆนะครับผมถ้าหากว่ามันมีหน้าตาที่เหมือนกันชื่อรุ่นมันเหมือนกันอะไรประมาณนั้นครับสำหรับจุดเด่นของดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะมีจุดเด่นอยู่ประมาณสัก5ข้อครับข้อแรกก็จะเป็นใน2เรื่องตัวหน้าดอกสำหรับหน้าดอกเขาก็จะได้หน้าดอกเป็นเฟดปลั๊กแท้ๆนะครับผมก็คือว่าไอตัวหัวจรวดของเขาเนี่ยมันจะฟิกอยู่กับที่มันจะฟิกอยู่กับฐานครับมันจะมีแค่ส่วนที่เป็นหน้าดอกมันขยับได้นะครับผมก็จะเหมือนพวกดอกราคาแรงๆดอกราคาแพงๆเลยนะครับผมแล้วก็ดอกลำโพงตัวเนี้ยมันก็จะได้เปรียบพวกดอกเฟดปลั๊กงานไทยที่แมวรีวิวมาก่อนหน้านี้อีกนะครับผมเพราะว่าตัวเฟดปลั๊กของเขาก็ลงสีมาให้นะครับผมให้มันเหมือนสีตัวโค้งและยังไม่พอนะครับคุณจะเห็นได้ว่าไอตัวขอบหัวจรวดของเขานะครับผมเขาก็จะได้ตัวแหวนรองมาด้วยนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูเรียบร้อยเลยนะครับผมเพราะว่าพวกงานไทยราคา500-600ที่แมวรีวิวไปเนี่ยเขาก็จะปล่อยตัวขอบไอหัวจรวดมันเปื่อยมานะครับผมหรือว่าบางแบรนด์ราคาถูกๆเหมือนกันเขาก็จะติดแค่ไอตัวหนังมานะครับแต่ว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยเขาก็จะใส่ตัวแหวนรองเหมือนพวกเฟดปลั๊กราคาสูงๆหน่อยมาให้นะครับผมก็ถือว่างานของเขาก็ไม่ธรรมดานะครับผมราคาถูกแต่ก็เรียบร้อยเอาเรื่องเลยครับแล้วก็จุดเด่นข้อที่2ก็จะเป็นใน2เรื่องการรองรับกำลังขับที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยเขาก็จะรองรับกำลังขับที่เป็นตัววัตต์แม็กอยู่ถึง100วัตต์เลยนะครับผมแล้วก็ตัววัตต์ไอเวสก็จะรองรับอยู่ที่50วัตต์ครับก็ถือว่าสูงพอๆกับไอตัวดอก 8.9 ลิตรที่แมวรีวิวมาก่อนหน้านี้กันเลยนะครับผมแล้วก็จุดเด่นข้อที่3ก็จะเป็นในส่วนเรื่องตัวหน้าตาที่ค่อนข้างสวยงามมากนะครับอันนี้แมวประทับใจเป็นส่วนตัวเลยนะครับผมก็คือว่าตัวโครงของเขากับตัวสีของตัวเฟดปลั๊กนะครับผมมันจะมีสีเหลืองครับซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับไอตัวแบรนด์กิฟเลยนะครับผมซึ่งแบรนด์กิฟแมวก็ชอบใช้นะเพราะว่าตัวโครงเขาค่อนข้างที่จะสวยดีนะครับผมเนื้อเสียงก็จะสวยด้วยแต่ว่าดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าให้สีมาค่อนข้างที่จะแตกต่างจากชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับผมเพราะว่าดอกลำโพงส่วนมากในท้องตลาดสีตัวโคมมันก็เป็นสีดำนะครับผมมีบางแบรนด์ให้สีขาวบ้างนะครับผมแต่ว่าแบรนด์นี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะฉีกออกมาจากแบรนด์อื่นๆครับแล้วก็จุดเด่นข้อที่4ก็จะเป็นใน2เรื่องตัวสเปคแม่เหล็กครับสำหรับสเปคแม่เหล็กของดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าโหดมากๆนะครับผมเพราะว่าราคาของเขาไม่ได้แรงไม่ได้แพงแต่ว่าตัวสเปคแม่เหล็กของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นแม่เหล็ก80x15มิลมาด้วยนะครับผมเหมือนพวกดอกลำโพงราคา500-600กันเลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมครับแล้วก็จุดเด่นข้อสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนเรื่องราคาครับสำหรับราคาขายของดอกลำโพงตัวนี้นะครับผมเขาก็จะมีราคาขายเพียงแค่ประมาณสักดอกละ130บาทเท่านั้นเองนะครับผมราคาถือว่าถูกมากๆครับสำหรับดอกลำโพงตัวนี้นะครับผมแมวก็เลยลองจับมารีวิวดูนะครับผมเผื่อเสียงมันจะดีนะครับผมถ้าหากว่าดีก็จะป้ายยาทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นตัวของทางแบรนด์อเมริกันซาวน์นะครับผมแมวก็ไป2ราคามาเรียบร้อยมันก็จะตกดอกละประมาณ160บาทนะครับผมแมวก็เลยเลือกเป็นตัวที่ยังไม่ได้แปะแบรนด์มารีวิวครับเพราะว่าราคาของเขามันก็ประมาณสัก139บาทเองนะครับผมคุณก็ลองตัดสินใจดูก็แล้วกันเดี๋ยวแมวก็จะทิ้งลิงก์พวกช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะครับผมพวกลิงก์ Shopee Lazada TikTok ถ้ามีในช่องทางไหนแมวก็จะทิ้งไว้ให้หมดเลยครับผมเริ่มต้นเรามาดูที่สเปคของตัวดอกกันเลยนะครับสำหรับสเปคตัวแรกก็จะเป็นในส่วนเรื่องขนาดของตัวหน้าดอกสำหรับขนาดของตัวหน้าดอกของดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะเป็นขนาด4นิ้วที่จะเป็น4นิ้วไซส์มาตรฐานธรรมดาทั่วไปในท้องตลาดเลยนะครับผมเขาก็จะมีตัวระยะหน้าดอกระยะรูน็อตระยะตัวเบ้าใส่ดอกในตู้เท่ากับพวกดอกโคม่าดอก 8.9 ลิตรดอก KTH ดอกคาเนะ
หรือว่าจะเป็นตัวดอกเฟดปลั๊กราคา120 บาทที่แมวรีวิวมาก่อนหน้านี้ก็จะเท่ากันเด๊ะๆเลยนะครับผมถ้าหากว่าคุณใช้ดอกพวกนั้นอยู่แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนมาดอกลำโพงตัวเนี้ยคุณก็สามารถซื้อดอกลำโพงตัวสีเหลืองๆตัวเนี้ยไปสลับสับเปลี่ยนแทนกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปเซาะร่องใส่ดอกใหม่ไม่ต้องไปเจาะรูน็อตใหม่นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันก็จะเป็นไซส์มาตรฐานเหมือนกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็สเปคถัดมาก็จะเป็นใน2เรื่องการรองรับกำลังขับครับสำหรับการรองรับกำลังขับของดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงในราคา100ต้นนะครับผมเพราะว่าเขาก็จะรองรับกำลังขับที่เป็นวัตต์ต่อเนื่องหรือว่าวัตต์ IVS อยู่ที่50วัตต์ครับแล้วก็ตัววัตต์แม็กหรือว่าวัตต์โปรแกรมก็จะอยู่ที่100วัตต์ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงมากครับผมแล้วก็สเปคถัดมาก็จะเป็นในส่วนเรื่องค่าความต้านทานหรือว่าค่าอิมพีแดนซ์สำหรับดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะมีสเปคที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเขาจะมีให้เลือกแค่ดอกละ6โอห์มนะครับผมฟังไม่ผิดครับดอกละ6โอห์มซึ่งแอดแมวก็ลองเอาตัวมัลติมิเตอร์วัดมาเรียบร้อยนะครับผมมันก็จะได้ประมาณสัก 5.5 โอห์มซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับผมเพราะว่าการที่ใช้ตัวมัลติมิเตอร์วัดมันก็จะเป็นค่าความต้านทานทาง DC หรือว่าค่า Resistance มันไม่ใช่ค่า Impedance นะครับผมในระบบลำโพงที่เราใช้งานกันที่เป็นไฟจากตัวแอมป์ไปยังลำโพงเนี่ยมันก็จะเป็นไฟ AC นะครับผมมันก็เลยต้องเป็นค่า Impedance ครับถ้าหากว่าคุณวัดจากตัวมัลติมิเตอร์แล้วมันได้น้อยกว่าตัวสเปคลำโพงมันเป็นเรื่องปกติกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นคนละค่ากันอยู่แล้วนะครับผมซึ่งค่าความต้านทานทาง DC มันก็มักจะน้อยกว่าค่าความต้านทานทาง AC หรือว่าค่า Impedance เป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมซึ่งดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่ามีสเปคที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับผมแต่ว่าแอดแมวสังเกตนิดนึงนะครับผมอย่างที่เขาระบุมาใช่ไหมครับผมว่าเป็นดอกละ6โอห์มวัดแล้วก็ได้ประมาณสัก 5.5 โอห์มซึ่งแอดแมวรีวิวตัวดอกคาเนะไปก่อนหน้านี้นะครับผมดอกตัวนั้นก็เป็นดอกละ8โอห์มนะครับผมแต่ว่าแอดแมวก็วัดมาแล้วมันก็ได้ประมาณสัก 5.5 5.6 โอห์มพอๆกับดอกตัวนี้นะครับผมหรือว่าจริงๆแล้วดอกตัวนี้มันอาจจะเป็นดอกละ8โอห์มก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าทางร้านเขาก็ระบุมาว่าเป็นดอกละ6โอห์มแอดแมวก็ต้องพูดว่ามันเป็นดอกละ6โอห์มนะครับแอดแมวลองไปส่องมาหลายร้านแล้วหลายร้านเขาก็บอกว่าเป็นดอกละ6โอห์มนะครับสเปคต่อมาก็จะเป็นในส่วนเรื่องค่า fs หรือว่าค่าความถี่ resonance ครับสำหรับความถี่ resonance ก็คือความถี่ต่ำที่ดีที่สุดที่ดอกสามารถตอบสนองได้ดีครับสำหรับดอกตัวนี้เขาก็จะระบุมาที่148 เฮิรตซ์นะครับผมซึ่ง148 เฮิรตซ์ถือว่าเป็นค่าค่อนข้างที่จะสูงมากครับเพราะว่าหลายๆดอกที่แมวรีวิวมาก่อนหน้านี้นะครับผมส่วนมากมันก็จะเกาะอยู่ประมาณสัก100 เฮิรตซ์120 เฮิรตซ์นะครับผมแต่ว่าดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าสูงมากกว่าเพื่อนนะครับผมแสดงว่าดอกลำโพงตัวนี้มันตอบสนองตัวเสียงย่านต่ำหรือว่าเสียงตัวซับเบสหรือว่าเสียงตัวเบสไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ายังไงแอดแมวก็จะเทสให้ดูหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยมันจะไปได้ไกลมากขนาดไหนครับแล้วก็สเปคถัดมาก็จะเป็นในส่วนเรื่องค่า SPL หรือว่าค่าความไวครับสำหรับค่าความไวของดอกลำโพงตัวเนี้ยเขาก็จะระบุมาที่90เดซิเบลนะครับผมแต่อันนี้แอดแมวไม่แน่ใจว่ามันเป็นค่าจริงๆไหมนะเพราะว่า90เดซิเบลเนี่ยส่วนมากมันก็ต้องเป็นพวกดอกลำโพงที่จะได้ตัวแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กนีโอนะครับผมแต่ว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยเขาก็ระบุมา90เดซิเบลครับเดี๋ยวแอดแมวก็จะบอกท้ายคลิปอยู่ครับว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยมันจะขับง่ายหรือว่ามันจะขับยากขนาดไหนกันนะครับผมเพราะว่าบางทีร้านเขาก็บอกไม่ตรงปกนะครับผมบางทีเขาก็แบบว่าอยากจะเขียนอะไรก็เขียนมาเลยนะครับผมอันนี้แอดแมวได้คอนเฟิร์มนะแล้วก็สเปคถัดมาก็จะเป็นใน2ตัวขนาดของตัวแม่เหล็กนะครับผมก็อย่างที่แอดแมวบอกไปตอนต้นคลิปเลยครับว่าดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะได้แม่เหล็กอยู่ที่80x15 มิลนะครับผมก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กค่อนข้างที่จะใหญ่มากสำหรับพวกดอกเสียงกลาง4นิ้วครับแล้วก็สเปคถัดมาก็จะเป็นในส่วนเรื่องขนาดของตัวไวท์คอยล์สำหรับไวท์คอยล์ของดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่1นิ้วหรือว่า 25.5 มิลครับก็ถือว่าเป็นไวท์คอยล์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมเพราะว่ามันก็ใหญ่พอๆกับพวกดอกราคา500 บาทบวกลบครับแล้วก็สเปคสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนเรื่องน้ำหนักครับสำหรับน้ำหนักของดอกลำโพงตัวนี้นะครับผมบางร้านบางเว็บบางที่เขาก็บอกว่า6ขีดบางที่เขาก็บอกว่า8ขีดนะครับผมแต่ว่าเท่าที่แอดแมวจับมาแล้วนะครับผมแอดแมวบอกได้เลยครับว่ามันน่าจะหนักเกือบโลนะครับผมถ้าให้เดาก็
อาจจะประมาณสัก8ขีดนะครับผมอันนี้แอดแมวก็ไม่ได้มีตาช่างวัดจริงจังนะครับแต่ว่าวัดจากมือแอดแมวแล้วก็เทียบกับพวกหลายๆดอกที่แอดแมวมีนะครับก็น่าจะหนักประมาณสัก8ขีดครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนตัวสเปคของตัวดอกที่แอดแมวทราบนะครับผมแอดแมวก็ไม่มีพวกพารามิเตอร์แน่นอนนะครับแอดแมวก็เลยแจ้งไม่ได้ว่าสเปคมันละเอียดแบบไหนแต่ว่ายังไงรอดูท้ายคลิปกันได้นะครับแอดแมวก็จะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับว่าดอกลำโพงตัวนี้เขาจะเด่นไปที่ย่านไหนนะครับผมประมาณนี้ครับต่อมาเรามาดูหน้าตาตัวดอกแล้วก็พวกวัสดุงานประกอบแล้วตัวดอกกันเลยนะครับสำหรับหน้าตาเนี่ยก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะดูดีมากครับสำหรับราคาต้นๆเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นดอกที่แอนแมวก็ให้มันมีหน้าตาที่ดีระดับท็อปๆเลยนะครับผมเพราะว่าตัวสีของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูฉูดฉาดดีนะครับผมสีก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาครับแล้วก็ในส่วนตัวรูปทรงหน้าดอกของเขานะครับก็จะมีให้เลือกแค่ทรงเดียวครับนั่นก็คือทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็เขาก็จะเป็นพวกระยะมาตรฐานทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะเหมือนกับพวกดอกเสียงกลาง4 นิ้วทั่วไปครับเดี๋ยวเรามาดูพวกวัสดุตัวหน้าดอกใกล้ๆกันนะครับผมสำหรับตัวขอบโดนัทของเขาก็จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับเพราะว่าขอบโดนัทของเขามันไม่ใช่โฟมหรือว่ามันไม่ใช่ยางนะครับผมมันจะเป็นขอบผ้าแล้วก็เคลือบด้วยยางมาครับซึ่งข้อดีของตัวขอบผ้าก็คือว่าไอตัวอายุการใช้งานของเขาเนี่ยมันจะยาวนานมากกว่าพวกขอบโฟมหรือว่าพวกขอบยางนะครับผมพวกขอบโฟมขอบยางคุณใช้งานไปนานๆหรือว่าโดนแดดโดนฝนไปนานๆมันก็จะเปื่อยมันก็จะแห้งมันก็จะแตกได้นะครับแต่ว่าตัวขอบผ้าแบบนี้มันจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากกว่าพวกนั้นครับแล้วก็ในส่วนของตัวความนิ่มของไอตัวขอบผ้าของเขานะครับผมก็ไม่ได้ถือว่านิ่มมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาก็จะเคลือบยางมาให้ก็จะมีความนิ่มๆแข็งๆตึงๆอยู่ระดับหนึ่งครับแล้วก็ความหนาของตัวขอบโดนัทที่เป็นขอบผ้าของเขานะครับผมเขาก็จะหนาประมาณสัก9 มิลก็จะพอๆกับพวกไอตัวดอกคันนี้หรือว่าดอก KTH ที่แมวรีวิวไปก่อนหน้านี้เลยนะครับผมก็ไม่ได้ถือว่าหนามากแล้วก็ไม่ได้ถือว่าบางมากครับแล้วก็ในส่วนของตัววัสดุตัวหน้าดอกของเขาก็จะเป็นวัสดุที่เป็นตัวกระดาษธรรมดานะครับผมไม่ได้เคลือบกันน้ำครับแอนแมวก็ไม่แนะนำเอาไปเล่นน้ำนะครับผมซึ่งไอ้พวกเปียกปลั๊กตัวนี้แอนแมวก็ไม่แนะนำเอาไปเล่นน้ำอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะมีรูที่แบบว่าน้ำมันสามารถซึมเข้าไปในตัวไวคอยได้ครับแล้วก็ตัวหมวกของเขาก็จะเป็นหมวกแบบเฟดปลั๊กแบบนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆแล้วก็วัสดุของตัวเฟดปลั๊กของเขาก็น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับก็ถือว่าให้ตัววัสดุมาค่อนข้างที่จะดูดีแล้วก็ไอตัวขอบของไอตัวหัวจรวดนะครับผมที่มันจะติดกับไอตัวหน้าดอกเขาก็จะให้ตัวแหวนมาด้วยครับค่อนข้างที่จะดูสวยงามดีมากครับสำหรับตัวความใหญ่ของตัวหัวจรวดเฟดปลั๊กของเขานะครับเขาก็จะใหญ่ประมาณสัก 23.5 มิลก็จะพอๆกับพวกดอกเฟดปลั๊กทั่วไปในท้องตลาดเลยครับผมแล้วก็เรามาดูที่ตัวโครงของเขากันเลยนะครับสำหรับตัวโครงของเขาก็จะเป็นโครงปั๊มทรงสูงๆแบบนี้นะครับผมมีช่องลมก็ใหญ่ดีครับแต่ว่ามีช่องลมแค่ด้านบนนะครับด้านล่างตัวสไปเดอร์ไม่มีมาให้เดี๋ยวแมวก็จะเคาะตัวโครงให้ได้ดูกันนะครับว่าตัวโครงของเขามันจะหนามากไหมสำหรับตัวโครงปั๊มของเขาก็ไม่ได้ถือว่าหนานะครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่าบางมากครับน่าจะพอๆกับตัวดอก 8.9 ลิตรตัวโครงปั๊มสีขาวนะครับผมไม่ได้ถึงขั้นพวกดอกเพียเลตดอกวีฟ้าที่แมวรีวิวมาก่อนหน้านี้ครับไอตัวโครงของดอกลำโพงตัวเนี้ยมันก็จะพอๆกับไอตัวเฟดปลั๊กสีเงินราคา120 บาทที่แมวรีวิวไปก่อนหน้านี้ครับแล้วก็ในส่วนตัวสไปเดอร์ของเขานะครับก็จะเป็นสไปเดอร์สีออกน้ำตาลนะครับแล้วก็พอคุณส่องเข้าไปด้านในนะครับผมที่เป็นงานประกอบที่อยู่ด้านในก็ถือว่าลงกาวมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะดีงามมากๆนะครับซึ่งกาวที่คอของตัวไวคอยนะครับมันก็จะช่วยให้ตัวคอไวคอยมันไม่ได้เกิดอาการคอขาดง่ายๆครับก็ในส่วนตัวไว้ก็มีเป็นไว้เดี่ยวนะครับผมอยู่ที่6 โอห์มการย้ำไอตัวแป้นหางปลามาก็ย้ำมาให้ค่อนข้างที่จะแน่นดีครับก็มีมาให้2ขั้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นขั้วบวกที่มันเป็นหางปลาใหญ่ที่มันเป็นหางปลาเล็กๆก็จะเป็นขั้วลบนะครับเขาก็จะปั๊มมาอยู่ครับนี่บวกลบเล็กๆประมาณนี้สำหรับงานกาวที่ติดตัวฐานก็ถือว่าลงมาให้พอดีนะครับไม่ได้ถึงขั้นเลอะงานประกอบก็ใช้ได้อยู่นะครับผมแล้วก็แม่เหล็กของเขาก็จะเป็นแม่เหล็กชั้นเดียวนะครับสำหรับความหนาของเขานะครับก็จะอยู่ที่15 มิลแอนแมววัดมาแล้วก็เป๊ะเลยครับผมแล้วก็สำหรับตัวเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวแม่เหล็กของเขานะครับผมแอนแมววัดมาแล้วมันก็จะได้ประมาณสัก 79.3 มิลหรือว่า
ปัดไปก็จะเป็นแม่เหล็ก80มิลนะครับสำหรับตัวตูดดอกของเขาก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับผมไม่มีสติกเกอร์ไม่มีสกินอะไรมาให้ครับเพราะว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยเขาก็ยังไม่ได้แปะแบรนด์มานะครับประมาณนี้สำหรับตัววัสดุแอนแมวก็มองว่ามันสมราคานะครับผมแล้วก็งานประกอบแอนแมวก็มองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะดูดีครับเดี๋ยวแอนแมวก็จะเอาดอกตัวนี้ไปยัดลงตู้แล้วก็จะไปเทสเสียงให้ได้ฟังกันครับว่าเสียงที่ได้จากดอกเฟสปักราคาแค่130 บาทมันจะโหดมันจะเด็ดขนาดไหนไปรับชมกันได้เลยครับผมโอเคครับแมวก็ได้ทำการเอาดอกลงตู้เรียบร้อยเรามาดูตัวเซตลำโพงเซตแอมป์เซตแหล่งจ่ายไฟที่แมวใช้ในการทดสอบกันเลยนะครับในส่วนของตัวตู้ลำโพงแอนแมวก็จะใช้เป็นระบบ 2.0 Channel ที่มีเพียงแค่ดอกเฟสปลั๊กตัวนี้เพียง1คู่เพียงเท่านั้นไม่มีพวกดอกลำโพงซับเฟอร์ไม่มีพวกดอกลำโพงทวิตเตอร์มาเกี่ยวข้องครับเพราะว่าแอดแมวอยากให้ฟังเสียงของดอกลำโพงคู่นี้เพียวๆเพียง1คู่เพียงเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวตู้ที่แอดแมวใช้งานทั้ง2ตู้ก็จะเป็นสูตร Transmission Line นะครับผมถ้าใครสนใจก็ไปดูคลิปรีวิวตัวตู้ในคลิปนี้กันได้ครับแล้วก็ตัวแหล่งจ่ายไฟที่แมวใช้งานก็จะใช้แหล่งจ่ายไฟเป็นตัวสวิตชิ่งที่จ่ายไฟ12โวลต์สูงสุด100แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์ของทางยี่ห้อ HP ครับแล้วก็เอาไปผ่านตัวสเต็ปอัพของทางแบรนด์ Wuxi Audio ครับในชื่อรุ่นว่า PW 500แอดแมวก็จะเพิ่มแรงดันไฟจาก12โวลต์ไปเป็น24โวลต์เพื่อจ่ายให้กับตัวแอมป์จิ๋วครับโดยแอมป์จิ๋วที่แอดแมวเลือกมาใช้งานก็จะเป็นแอมป์จิ๋วของทางแบรนด์ Wuxi Audio ครับในชื่อรุ่นว่า ZK302Tแอมป์จิ๋วตัวนี้ก็จะเป็นแอมป์จิ๋วระบบ 2.0 Channel ที่มีกำลังขับต่อข้างอยู่ที่ข้างละ300 วัตต์หรือว่ากำลังขับรวมอยู่ที่600 วัตต์นะครับแต่ว่าแอดแมวไม่ได้ใช้กำลังถึง600 วัตต์นะครับเพราะว่าแอดแมวใช้ไฟเลี้ยงแค่24โวลต์มันก็จะได้กำลังราวๆสักประมาณ300 วัตต์นะครับผมแล้วก็แอดแมวก็จะอินพุตสัญญาณผ่านตัวบลูทูธของแอมป์จิ๋วตัวนี้เลยครับเพราะว่าแอมป์จิ๋วตัวนี้เป็นอินเตอร์เกตแอมป์แล้วก็แอมป์ตัวนี้เป็นแอมป์เดิมๆไม่ได้ผ่านการโมดิฟายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับตัวปุ่มพีเซตปุ่มเสียงแหลมกับเสียงเบสแอดแมวก็จะปรับไว้ประมาณเที่ยงแล้วก็เมนโวลูมแอดแมวก็จะปรับไว้ประมาณสักบ่าย2นะครับผมไปดูการทดสอบเรื่องเสียงกันได้เลยครับโอ้ดิมน้องแม่ท้องพันช่างพี่นาขอสั่งละวันละกักวันละเบนละวันละกักไม่นาละโซดาไม่เดียวอะไรนะยาวแล้วไม่ผมร้องอย่างนี้ที่ไหนแล้วเนี่ยก็บอกเลยได้ยินของแกละวงมาร้องกันนะวันละกักวันละเป็นผู้สามไม่ต้องมาเหมา30เลยดีกว่าแล้วร้องไหนแล้วร้องอย่างนี้ฟังนะพ่อโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างพี่นาพอสั่งเองอะไรนะอย่างนี้สบายมากอย่างทิ้งการทิ้งคือพอร้องไม่ได้อะถ้าตามสไตล์พ่อเนี่ยสบายเลยโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างพี่นาขอสั่งก่อนบวชใจวันนี้แล้วนอพี่ขอลาน้องระวังใจไม้ปองผมพาไปหลับปฏิบัติแบบของพระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้คุณค่าน้ำนมที่เป็นชาวไทยมันในธรรมะต้องบวชเป็นพระเวียนรูปกลมนาพอพันตาแก้วตาคมนาคงได้รู้ว่าพิรมนาว่าครองรักกันแน่อันบวชหัวใจปวดท้องอะไรแล้วปวดท้องก็ลืมเนื้อแล้วเนี่ยโตกำลังใส่อารมณ์วางซะจนนี่มันเอกลักษณ์เอกลักษณ์มองปวดท้องมันเองปวดอันปวดหัวใจไม่วายคิดและยิ้มรับสักนิดและเกลียวรักก็จะได้มาถึงพี่อยากไกลแล้วก็แต่หัวใจผูกพันจากแม่เด็มจันก็เพียงกายจริงนะเหมือนดังว่าจาอย่าลืมสัญญาที่ว่ากันไว้ว่ารักพี่นา
จะหักตัดร้อนว่ากิ่งรักที่จะกล่อมขาดสะบัดกลัวรักจะล้มเพราะลมชายผ่านรวงโรยแหลกลานด้วยคำลวง ไม่ซื้อกระเซ้าอยู่เย้าถ้ายิกนะหยอกแก้มยิกต้องเด็ดยอดแย่งดวงเมื่อรักคนใหม่เขาเข้ามาสอนที่เป็นรักก่อนเธอน้ำตาหลั่งร่วงว่าเจ้าดอกเอ้ยนางเอ้ย เก่งนะได้แต่อย่างนี้พอได้ก็ทำให้อย่ามาโถที่ไม่เชื่อฟังโอ้ว่าเจ้าดอกเอ้ยลักกิ้งกากิ้งเปือลักกิ้งกาโอ้กิ้งเปือลักกิ้งกากิ้งอะไรนะ เด็กที่จบทั้งพวกตุ๊กแกเข้ามามันเต็มเลย ผมไม่รู้จะลองดูบ้างหรือเปล่าใครว่าไม่รู้ นะว่าเจ้าดอกเอ้ยแม่บุญนะสมอย่าลงคำลวงคิดแล้วแสนห่วงไม่อยากบวชเลย ศรัทธาใจคอยละเลือนลอยซึ้งตัวรักเป็นอื่นที่จริงผมเคยลับตาเราไปกลัวชายแย่งเชยดังคำพังเอ่ยลูกตาไรตา จาเวอะนะมาตาวาจาที่ภาวนาว่าไม่ลืมไม่ลืมน้องเลย วันละกันวันละเด่นวันละกันก็พอเจ้าดาแต่ในท้องยังรักอยากจะกิน ว้าวมันจบแล้วไปกินอะไรมาขยันจังวะเนี่ย ปล่อยจัง Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
This is from MR Audio, the Batman of Lava. Textku tidur simpan dulu. This is from MR Audio, the Batman of Lava.
betul. Simpan dulu. DJ Lovely. J1 Motor DJ Lovely.
Lovely. โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเสียงที่ได้ฟังกันไปก็พอที่จะเห็นภาพโดยรวมเนาะเดี๋ยวแมวก็จะมาสรุปเรื่องเสียงแยกให้ฟังเป็นเรื่องๆไปเลยก็แล้วกันเรื่องแรกก็จะเป็นความกว้างของมิติเวทีเสียงก็ถือว่าทำความกว้างได้อยู่ในระดับกลางๆครับไม่ได้แคบเกินไปจนฟังแล้วอึดอัดแล้วก็ไม่ได้กว้างโปร่งมากจนเกินไปจนฟังแล้วรู้สึกว่าเสียงมันกล้องแมวก็มองว่ามันทำเวทีได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมในเรทราคาประมาณสัก100ต้นๆถือว่าโอเคมากครับถัดมาก็จะเป็นการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีก็ถือว่าแยกได้ค่อนข้างที่จะเป็นชิ้นเป็นอันดีงามมากครับเครื่องดนตรีไม่ชนกันเองสเปะสปะแล้วก็ไม่ไปเบียดกับตัวเสียงย่านอื่นอย่างตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องด้วยนะครับผมอันนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีมากครับส่วนรายละเอียดที่อยู่หลังเวทีที่อยู่หลังแบ็คกราวด์ก็ถือว่าขุดมาได้ชัดเจนระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่าย่านสูงย่านแหลมของดอกลำโพงตัวเนี้ยก็ตอบสนองได้ดีเหมือนกันครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องสำหรับเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมเพราะว่าเสียงกลางเสียงคนร้องของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะพุ่งดีงามมากนะครับสำหรับโทนของตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องของเขาก็จะใส่ประมาณสัก 70% อุ่นๆราวๆสักประมาณ 30% นะครับผมก็ถือว่าทำความใส่ได้ค่อนข้างที่จะน่าพอใจมากนะครับผมถือว่าเป็นดอกเฟดปั๊กที่ให้ตัวเสียงค่อนข้างที่จะใสมากครับแต่ว่าตัวเสียงกลางของเขาถ้าหากว่าคุณอัดเบสเยอะๆนะครับผมมันจะทำให้ตัวเสียงกลางมันเกิดอาการสั่นนิดนึงนะครับผมแต่ว่ามันสั่นไม่มากครับคุณก็ลดไอตัววอลลุ่มเสียงเบสลงเล็กน้อยนะครับผมมันก็จะหายสั่นแล้วนะครับผมถือว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยแก้อาการง่ายมากกว่าตัวดอก8.9 ลิตรเฟดปั๊กสีแดงอีกนะครับเพราะว่าตัวนั้นคุณก็ต้องลดระดับไอตัวเสียงเบสประมาณสัก2ระดับนะครับผมสมมุติว่าคุณปรับไว้เที่ยงคุณก็ลดไปประมาณสัก10 โมงแต่ว่าไอดอกลำโพงเฟดปั๊กสีเหลืองตัวเนี้ยถ้าหากว่าคุณเปิดไว้เที่ยงแล้วคุณเจออาการเสียงกลางสั่นคุณก็ลดลงมาสักราวๆ11 โมงนะครับแค่นั้นมันก็หายแล้วครับถือว่าแก้อาการง่ายมากสำหรับตัวอาการเสียงกลางสั่นของดอกลำโพงตัวนี้นะครับผมถัดมาก็จะเป็นเรื่องเสียงสูงเสียงแหลมครับสำหรับเสียงสูงเสียงแหลมของดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าตอบสนองได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมปกติแอดแมวก็คิดว่ามันน่าจะได้เฉพาะไอตัวย่านมิดเลนนะครับผมแต่ว่าพอมาเทสจริงๆแล้วนะครับผมตัวเสียงสูงเสียงแหลมของเขาเนี่ยสามารถตอบสนองได้สูงสุดถึงประมาณสัก 15 kHz กันเลยนะครับผมถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะน่าพอใจครับแล้วก็พวกรายละเอียดเสียงสูงเสียงแหลมนะครับผมถือว่าทำได้ดีมากนะครับผมอันนี้ก็ตกใจนะครับผมถือว่าได้รายละเอียดเสียงสูงเสียงแหลมที่ดีกว่าตัวดอกเฟดปั๊กที่แอดแมวเทสไปก่อนหน้านี้นะครับผมที่มันเป็นดอกราคา120 บาทตัวเฟดปั๊กสีบอลเงินนะครับผมตัวนั้นมันก็จะได้เฉพาะย่านกลางแบบว่าจ๋าๆเลยแต่ว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยมันก็จะได้ย่านกลางแล้วก็ย่านสูงครับต่อมาก็จะเป็นตัวเสียงย่านต่ำหรือว่าตัวเสียงเบสครับสำหรับเสียงเบสของดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าตอบสนองได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าตัวค่าความถี่เรโซแนนซ์ของเขาเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก140ปลายๆขึ้นไปนะครับเท่าที่แอดแมวเทสมาก็มันจะมีบางจังหวะลงได้ประมาณสัก65 เฮิรตซ์นะครับผมแต่ว่าส่วนมากมันจะเกาะประมาณสัก150 เฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับผมก็น่าจะจริงนะครับผมเพราะว่าทางร้านเขาก็บอกมาว่า140ปลายๆขึ้นไปแอดแมวเทสมาก็ได้ประมาณสัก150ขึ้นไปนะครับผมก็ถือว่าตอบสนองย่านต่ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมดอกลำโพงตัวเนี้ยมันจะดีที่ตัวย่านกลางกับย่านสูงหรือว่าย่านแหลมเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปเรื่องเสียงโดยรวมถ้าจะแอดแมวสรุปโดยรวมก็ดอกลำโพงตัวนี้นะครับผมได้รายละเอียดเครื่องดนตรีดีแยกรายละเอียดเครื่องดนตรีชัดเจนขุดมาได้ระดับหนึ่งนะครับผมเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องก็ค่อนข้างที่จะใสเคลียร์ดีงามมากๆนะครับผมมีความพุ่งด้วยแล้วก็ตัวเสียงสูงเสียงแหลมก็ตอบสนองได้ค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับผมกว้างชนิดที่ว่าไม่ต้องต่อไอตัวดอกลำโพงทวิตเตอร์ก็ยังได้นะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากได้ให้มันครอบคลุมถึง 20,000 เฮิรตซ์คุณก็ไปต่อดอกลำโพงทวิตเตอร์เอานะครับส่วนเสียงย่านต่ำหรือว่าเสียงเบสก็ถือว่าพอได้นะครับผมอาจจะไม่ได้ดีมากครับมันจะเป็นเบสแบบว่าบางๆเบาๆนะครับผมแม่ก็แนะนำว่าเอาดอกลำโพงตัวเนี้ยไปใส่ในตู้พวกระบบ 1.1 2.1 มันจะเหมาะมากนะครับผมแต่ว่าเอาไปใส่พวกระบบ 1.0 2.0 อาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่นะครับสำหรับดอกลำโพงตัวนี้ประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปเรื่องเสียง
ต่อมาก็จะเป็นในส่วนเรื่องความดังความแรงของดอกลำโพงตัวนี้เท่าที่แอนแมวได้ไปเทสมาแอนแมวก็จะปรับราวๆสักประมาณ 50-60% ของตัวดอกนะครับยังไม่ได้อัดสุดนะก็จะได้ความดังราวๆสัก 95-100 ดซิเบลนะครับซึ่งความดังระดับนี้คุณเอาไปเปิดในบ้านแบบว่าเหลือเฟือเลยนะครับผมเอาไปกลางแจ้งก็ถือว่าพอได้นิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้กลางแจ้งแอนแมวก็แนะนำว่าให้ใช้งาน4ดอกหรือว่า2คู่มันจะดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยมันก็จะได้ความดังระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ถึงแบบว่ากลางแจ้งเหมือนพวกดอกเปจิกาลิกเตอร์หรือว่าพวกดอกคาเนเทียนแมวเทปก่อนหน้านี้นะครับผมเพราะว่าพวกนั้นมันจะได้ประมาณสัก100 เดซิเบลขึ้นไปเลยนะครับผมแต่ว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยมันก็จะเกาะอยู่ประมาณสัก 95-100 เดซิเบลนะครับผมก็จะต่ำกว่าพวกดอกเปจิกาลิกเตอร์แล้วก็ต่ำกว่าพวกดอกคาเนนะครับผมก็จะพอๆกับไอตัวดอกเฟดปลั๊กสีเงินเทียนแมวรีวิวไปก่อนหน้านี้เลยนะครับผมก็จะได้ความดังที่อยู่ในระดับเดียวกันต่อมาก็จะเป็นความยากง่ายในการขับของดอกลำโพงตัวนี้สำหรับความยากในการขับแอนแมวมองว่าดอกลำโพงตัวนี้มันก็ไม่ได้ขับยากอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมถึงแม้ว่าดอกลำโพงตัวนี้มันจะเป็นดอกลำโพงที่มีค่าอิมพีแดนซ์หรือว่าค่าความต้านทานอยู่ที่6 โอห์มแต่ว่าเท่าที่แอนแมวเปิดมาแล้วนะครับผมมันก็จะขับยากกว่าดอก4 โอห์มอยู่เพียงเล็กน้อยนะครับผมถ้าหากว่าไปเทียบกับไอตัวดอกเฟดปลั๊กสีเงินเทียนแมวรีวิวไปก่อนหน้านี้ก็จะขับยากกว่าตัวนั้นอยู่ประมาณสัก1ระดับนะครับผมเพราะว่าดอกลำโพงตัวนั้นแอนแมวก็จะปรับไว้ประมาณสักบ่ายโมงแต่ว่าดอกลำโพงตัวนี้แอนแมวก็จะปรับไว้ประมาณสักบ่าย2นะครับผมคุณก็เพิ่มไอตัววอลลุ่มมานิดนึงนะครับผมมันก็จะพอๆกับพวกดอกฟูลเลนที่มันเป็นดอก8 โอห์มนะครับผมซึ่งดอกฟูลเลนมันจะขับง่ายกว่านี้นิดนึงนะครับผมก็ถือว่าไม่ใช่6 โอห์มที่ขับยากอะไรมากมายครับคุณก็ไม่ต้องไปซีเรียสคุณก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับผมถ้าหากว่าคุณจะใช้งานขับข้างละ1ดอกก็ใช้แอมป์จิ๋วพวกที่มีกำลังขับต่อข้าง40 วัตต์50 วัตต์มันก็ขับได้เหลือเฟือแล้วนะครับผมถ้าหากว่าคุณจะไปขับข้างละ2ดอกก็ใช้พวกแอมป์จิ๋วที่มีกำลังขับต่อข้างประมาณสัก200 วัตต์มันก็เอาอยู่สบายๆหายห่วงแล้วนะครับผมแล้วก็ดอก6 โอห์มแบบนี้นะครับผมพวกแอมป์จิ๋วบางตัวมันสามารถขับได้อยู่แล้วนะถ้าคุณเอาไปต่อขนาดลงไว้ที่3 โอห์มนะครับผมอย่างเช่นพวก TB21 ST21 APTX1 APTX2 APTX3 พวกนั้นขับได้อยู่แล้วนะครับผมยกเว้น HT21 นะครับผมมันจะขับไม่ได้นะเพราะว่า HT21 เขาจะรองรับข้างละ4 โอห์มขึ้นไปนะครับผมถ้าหากว่าคุณจะนำดอกนี้ไปใช้งานคุณต้องหาแอมป์จิ๋วที่มันขับข้างละ3 โอห์มได้นะครับผมมันจะเป็นชิปพวก TPA นะครับมันจะขับข้างละ3 โอห์มได้ครับประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องความยากง่ายในการขับของดอกลำโพงตัวนี้ต่อมาก็จะเป็นความเหมาะสมในการทำตู้ลำโพงพวกระบบ 1.0 2.0 หรือว่า 1.1 2.1 สำหรับดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะเด่นไปที่ตัวย่านกลางกับย่านสูงเป็นหลักนะครับผมถ้าหากว่าคุณจะนำดอกลำโพงตัวนี้ไปทำไอตัวตู้ลำโพงแอดแมวไม่แนะนำเอาไปทำพวกระบบ 1.0 2.0 ครับเพราะว่าดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะไม่ได้เด่นตัวย่านต่ำนะครับผมถ้าหากว่าคุณจะนำไปทำพวกตู้ลำโพงแอดแมวก็แนะนำว่าให้เอาไปทำพวกระบบ 1.1 2.1 ที่เป็นตัวดอกลำโพงข้าง RL นะครับมันก็จะได้ตัวเสียงกลางกับเสียงสูงที่ค่อนข้างลงตัวครับเพราะว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยเขาก็จะเด่นไปที่ตัวย่านกลางกับย่านสูงนะครับผมคุณก็ไปเพิ่มดอกลำโพงทวิตเตอร์เข้าไปสักข้างละตัวนะครับผมเสริมให้ตัวเสียงสูงเสียงแหลมมันตอบสนองได้เกิน 20,000 เฮิรตซ์นะครับผมหรือว่าคุณจะไม่ต่อก็ยังได้นะครับเพราะว่าเสียงสูงเสียงแหลมของดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่ามีให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับความเหมาะสมในการทำตู้ลำโพงต่อมาก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของดอกลำโพงตัวนี้ครับสำหรับข้อดีเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องคุณภาพเสียงสำหรับคุณภาพเสียงในราคาประมาณสัก100 ต้นๆเขาได้ตัวเสียงกลางกับเสียงสูงที่ดีงามมากๆนะครับแอนแมวให้ผ่านเลยนะครับผมเสียงกลางเสียงคนร้องก็ค่อนข้างที่จะใสรายละเอียดเครื่องดนตรีก็ดีเสียงสูงเสียงแหลมก็เก็บรายละเอียดเครื่องดนตรีได้ครบๆนะครับผมแล้วก็จะทำให้ตัวเสียงกลางมันมีหางเสียงมันมีความซิปด้วยนะครับผมอันนี้ถือว่าทำผลงานได้น่าพอใจมากๆครับแล้วก็ข้อดีข้อที่2ก็จะเป็นในส่วนเรื่องหน้าตานะครับสำหรับหน้าตาของดอกลำโพงตัวนี้ถือว่าสวยเกินคาดนะครับผมคุณดูในรูปอาจจะดูแบบว่าบ้านๆไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมแต่พอมาจับตัวจริงแล้วคุณมาเห็นสีตัวจริงแล้วมันค่อนข้างที่จะฉูดฉาดมันค่อนข้างที่จะซิ่งมันค่อนข้างที่จะจี๊ดดีงามมากนะครับผมอันนี้แอนแมวค่อนข้างที่จะชอบมากครับแล้วก็ข้อดีข้อที่3ก็จะเป็นในส่วนเรื่องวัสดุนะครับผมวัสดุที่เขาให้มาก็โอเคมากนะครับผมตัวหน้าดอกที่เขาให้มาก็จะได้เป็นตัวเฟดปลั๊กที่เป็นวัสดุอลูมิเนียมด้วยนะครับผมแถมมีตัวแหวนครอบให้ด้วย
แล้วก็ตัวแม่เหล็กของเขาก็ได้แม่เหล็กขนาดใหญ่เลยนะครับผมก็จะอยู่ที่80x15 มิลในราคาประมาณสัก100ต้นๆมันถือว่าได้สเปคที่ค่อนข้างโหดมากนะครับผมแล้วก็ข้อดีข้อสุดท้ายของดอกลำโพงตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนเรื่องราคาครับสำหรับราคาถือว่าถูกเอามากๆนะครับสำหรับดอกลำโพงตัวนี้แอดแมวยังอึ้งเลยนะครับผมราคาแค่ดอกละ130 บาทเองแต่ว่าได้คุณภาพเสียงได้เนื้องานประกอบได้หน้าตาที่ค่อนข้างดูดีดูงามเอามากๆนะครับผมถ้าคุณแบบว่างบไม่เยอะแล้วอยากได้ลำโพงเสียงดีๆเนี่ยแอดแมวแนะนำเป็นดอกตัวนี้เลยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องข้อดีของเขาต่อมาเรามาดูข้อเสียของดอกลำโพงตัวนี้กันนะครับสำหรับข้อเสียของดอกลำโพงตัวนี้ก็จะมีอยู่แค่2ข้อครับแต่ว่าไม่ใช่2ข้อที่ใหญ่อะไรมากมายนะครับผมข้อแรกก็จะเป็นในส่วนเรื่องอาการเสียงกลางสั่นตอนจังหวะที่มีเบสหนักๆหรือว่ามีเบสเยอะๆเข้ามานะครับผมถ้าหากว่าคุณเจออาการแบบนี้คุณก็ลดไอตัวโวลูมของตัวเสียงเบสลงเล็กน้อยนะครับผมสมมุติว่าคุณปรับไว้ประมาณสัก12 นาฬิกาหรือประมาณสักเที่ยงแล้วคุณเจออาการคุณก็ลดลงไปสักประมาณ5 โมงเช้าหรือว่า11 นาฬิกามันก็หายแล้วนะครับผมสำหรับดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าแก้อาการไม่ยากนะครับผมแก้อาการง่ายกว่าตัวดอกปัจจุบันเฟสปลั๊กสีแดงตั้งเยอะเลยนะครับผมซึ่งการใช้งานดอกลำโพงตัวนี้จริงๆนะครับคุณเอาไปใช้งานแบบว่าเอาแต่เสียงกลางแหลมมันก็จะไม่เจออาการแบบนี้นะแอดแมวต้องบอกให้ฟังไว้ก่อนนะครับผมแต่ว่าในการทดสอบของแอดแมวเนี่ยแอดแมวจะอัดแบบว่าทุกความถี่เข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็จะได้รู้ครับว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยมันเก่งที่ย่านไหนนะครับผมถ้าหากว่าคุณอัดเพจเข้าดอกลำโพงตัวเนี้ยมันก็จะมีอาการเสียงกลางสั่นนะครับผมแต่ว่าแก้ไม่ยากครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมแก้ง่ายมากต่อมาเรามาดูที่ข้อเสียข้อที่2กันเลยนะครับสำหรับข้อเสียข้อที่2ก็จะเป็นเรื่องตัวหน้าดอกมีตัวเสียงออกมานิดหนึ่งนะครับผมเท่าที่แมวดูก็น่าจะมาจากไอตัวเสียงลมมันตีขึ้นมาจากไอตัวไวคอยที่อยู่ข้างๆตัวหัวจรวดหรือว่าตัวเฟสปลั๊กนะครับผมซึ่งอาการนี้พวกดอกลำโพงเฟสปลั๊กเป็นทุกดอกนะครับผมคุณไม่ต้องไปกังวลนะครับผมแต่ว่าบางดอกมันจะมีอาการแบบว่าเสียงดังนิดนึงบางดอกมันก็อาจจะดังเบานิดนึงนะครับผมมันแล้วแต่ดอกไปนะครับแต่ว่าไอตัวดอกเฟสปลั๊กสีเหลืองตัวเนี้ยมันก็ถือว่าดังเบานะครับผมแอนแมวก็พยายามอัดมาให้ฟังแล้วแต่ว่ามันอัดไม่ติดนะครับผมแอนแมวก็เลยไม่ได้เอามาให้ฟังกันนะครับผมแต่ว่ามันมีอาการแบบเนี้ยคุณก็ต้องเข้าใจนะครับผมว่าพวกดอกลำโพงหน้าเฟสปลั๊กเนี่ยมันสวยงามก็จริงนะครับผมแต่ว่ามันจะมีเสียงลมออกมาจากหน้าดอกเล็กน้อยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับข้อเสียทั้ง2ข้อของดอกลำโพงตัวนี้ครับสุดท้ายถ้าถามว่าดอกลำโพงตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวแอนแมวมองว่าน่าเล่นมากครับดอกลำโพงตัวเนี้ยในราคาประมาณสัก100ต้น130 บาทนะครับผมถือว่าได้น้ำเสียงที่ค่อนข้างน่าพอใจมากนะครับผมเสียงกลางก็ใสรายละเอียดก็ดีเสียงสูงเสียงแหลมก็ตอบสนองได้กว้างมากนะครับผมถือว่าเป็นดอกลำโพงที่คุ้มค่าคุ้มราคากับตังค์ที่คุณจ่ายไปสุดๆนะครับผมแล้วที่สำคัญเลยคือว่าหน้าตาของเขาค่อนข้างที่จะดูดีดูจี๊ดดูซิ่งดูงามมากนะครับผมถ้าหากว่าคุณอยากได้ดอกลำโพงที่หน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาราคาก็จ่ายไปไม่ได้แรงไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับผมคุณก็มาจัดดอกลำโพงตัวนี้ไปใช้งานกันได้นะครับแอดมินก็แนะนำว่าซื้อได้เลยไม่มีปัญหาสำหรับดอกลำโพงตัวนี้ครับประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวดอกเฟสปลั๊กสีเหลืองตัวนี้ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้สำหรับคลิปนี้ไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ 呀。